ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AI Computer Science และเทคโนโลยีสวัสดีไพโอเนียทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ3เงื่อนไขนะครับที่จะเข้าสู่Open Mainnet นะครับหรือว่าเข้าสู่เครือข่ายแบบเปิดนะครับเข้าสู่เครือข่ายแบบเปิดนะของ Pi Network นะครับซึ่งตามแผนนะครับก็จะเปิดภายในปี 2024 นี้นะครับก็คือภายในปีนี้ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข3ประการด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับในส่วนของก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับนี่คือแผนที่ทาง Pi Network นะครับได้วางรถแมพไว้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ผ่านระยะที่1นะครับก็คือระยะของเบต้าไปแล้วนะครับก็มีติ๊กถูกแล้วนะครับแล้วก็ระยะที่2นะครับระยะ Testnet ก็ผ่านมาแล้วเช่นกันนะครับมีติ๊กถูกแล้วเช่นกันแล้วก็ตอนนี้นะครับนี่คือระยะที่อยู่ในตอนนี้ครับก็คืออยู่ในช่วงของ Mainnet แบบปิดนะครับอยู่ในเฟส3ซึ่งเฟส3เนี่ยมีอยู่2ระยะด้วยกันนะครับในเฟส3ก็จะมีระยะ Mainnet แบบปิดแล้วก็เฟส3ที่เป็น Mainnet แบบเปิดนะครับเปิด Mainnet ตอนนี้เราอยู่ใน Mainnet แบบปิดนะครับแล้วก็เราจะเข้าสู่ Mainnet แบบเปิดในปี 2024 นี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข3ประการด้วยกันนะครับแล้วเงื่อนไข3ประการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเปิดในปี 2024 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่าใน3เงื่อนไขที่ทางคอทีมนะครับได้วางไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเอามาติดตามกันเลยครับเราเข้ามาใน read more ตรงนี้นะครับread more เราก็กดเข้าไปนะครับเมื่อเราเข้ามาใน read more นะครับเราก็จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับอัปเดตที่อยู่หน้าจอของ Pi Network แอป Pi Network ตอนนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วใน EP ที่55นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะครับ EP ก่อนหน้านี้นะครับ EP ที่55วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงนะครับเรื่องของ3เงื่อนไขที่ Pi Network จะเปิดได้หรือไม่ในปี 2024 นี้นะครับตรงนี้นะครับ Pi Network มีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ Open Network ในปี 2024 โดยขึ้นอยู่กับการบรรลุเงื่อนไขเฉพาะและวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ตามรายละเอียดในประกาศที่นี่นะครับนี่แหละคือเป้าหมายของคลิปนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของ3เงื่อนไขนะครับที่อยู่ในการประกาศของคอทีมนะครับการประกาศเกี่ยวกับเครือข่ายแผนการประกาศเกี่ยวกับเครือข่ายแผนเครือข่ายเปิดของ Pi นะครับก็คือ Open Network ของ Pi นะมาดูนะครับเรายินดีที่จะประกาศว่าเราตั้งใจจะเข้าสู่ช่วง Open Network ของ Mainnet ในปี 2024 ก็คือปีนี้นะครับหากเป็นไปตามเงื่อนไข3ประการต่อไปนี้ไม่มีการกำหนดวันที่แน่นอนนะครับเงื่อนไขสำคัญ3ประการนี้ขึ้นอยู่กับความพยายามร่วมกันของใครบ้างนะครับของผู้บุกเบิกก็คือพวกเราทุกคนนะครับกับ2นักพัฒนาชุมชนก็คือทีมที่พัฒนา utility ต่างๆของ Pi นะครับที่ให้เป็นการใช้งานนะครับในด้านต่างๆของ Pi ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคลิปที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับเบื้องต้นทาง Pi Network ก็แนะนำออกมา5แอปด้วยกันนะครับสามารถไปย้อนดูได้ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือ Core Team นะครับมี3ส่วนก็คือ1ผู้บุกเบิก2
นะทีมพัฒนาแล้วก็ทีมพัฒนาแอปนะครับแล้วก็3 Core Team นอกเหนือไปจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้นะครับเงื่อนไขดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะและกลยุทธ์ในระยะยาวของ Pi Network และคำนึงถึงความเป็นไปได้นะของความสำเร็จในปี 2024 นะครับนะ3ส่วนนี้ก็จะเป็น3นะส่วนหลักนะครับที่จะมาขับเคลื่อนนะครับพายนะให้มีอนาคตต่อไปข้างหน้านะครับต่อไปนะครับเรามาดูเงื่อนไขกันนะครับว่าพายจะเปิดได้หรือไม่ในปี 2024 นี้นะครับ3เงื่อนไขมีอะไรบ้างนี่ครับเงื่อนไขการเปิด Open Network ในปี 2024 เงื่อนไขที่1การดำเนินการเตรียมการด้าน Open Network เสร็จสิ้นทั้งในด้านเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ธุรกิจและกฎหมายโดยปฏิบัติตามกลยุทธ์ที่สอดคล้องของ Pi Network ความคืบหน้านะครับทางเทคนิคและผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่นะครับของงานเตรียมการดังกล่าวจะแสดงอยู่ภายใต้โครงการต่างๆในแผนงาน V2 นะครับแผนงานเวอร์ชัน2ที่เผยแพร่ในวันนี้เช่นกันก็คือเผยแพร่พร้อมกับประกาศฉบับนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในแผนงาน V2 นะครับให้ทุกท่านได้เห็นเลยนี่คือแผนงานนะครับนะที่เราที่ทาง Pi Network นะครับได้ทำมานะครับเป็นแผนที่ Pi Network มีแผนงาน3ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนที่3แบ่งออกเป็น2ส่วนคือเครือข่ายแบบปิดก็คือปัจจุบันนะครับเนี่ยปัจจุบันนี้เราอยู่ในเครือข่ายแบบปิดนะครับและเครือข่ายแบบเปิดนี่คือระยะที่1นะครับก็คือเบต้านะครับนี่ที่ผมทำภาพสรุปมาตรงนี้นะครับเบต้าเนี่ยในเดือนธันวาคมปี 2018 นะครับพายได้เผยแพร่แอปมือถือดังกล่าวต่อสาธารณะบน App Store หลักๆโดยเป็นต้นแบบอัลฟาที่นำมาใช้ใน Pioneer รุ่นแรกใครทันรุ่นแรกบ้างนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับลองแสดงตัวตนหน่อยนะครับใครทันในยุคแรกๆตั้งแต่ปี 2018-2019ยุคแรกๆนะครับตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2020 แล้วกันนะครับใครที่ขุดมาในช่วงนั้นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะครับในวันที่ Pi Day ซึ่งตรงกับวันที่ 14 มีนาคม 2019 นะครับเอกสารเผยแพร่พายฉบับแรกได้รับการเผยแพร่ซึ่งถือเป็นการเปิดตัว Pi Network อย่างเป็นทางการนะครับนี่คือระยะที่1นะครับระยะเบต้าต่อมาระยะที่2ระยะ Testnet นะครับระยะ Testnet เฟสนี้เริ่มต้นนะครับในวันที่ 14 มีนาคม 2020 นะครับซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญอีกครั้งสำหรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่บล็อกเชนแบบกระจายอำนาจซึ่งเป็น Testnet แบบสดที่มีโนดกระจายอยู่ทั่วโลก Pi Testnet ร่วมกับซอฟต์แวร์โนดที่เข้าถึงได้ไม่เพียงแต่ช่วยให้สามารถทดสอบบล็อกเชนได้เท่านั้นแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความพยายามในการสร้างระบบกระจายอำนาจโดยชุมชนเพื่อสร้าง Utility โดยใช้ Test Pi อีกด้วยนี่คือระยะที่2 Testnet นะครับในช่วงปี 2020 ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับระยะที่3นะครับก็คือระยะ Mainnet ซึ่ง Mainnet เขาก็บอกแล้วว่ามี Mainnet แบบเปิดและ Mainnet แบบปิดนะครับแบ่งเป็น2ช่วงตอนนี้เราอยู่ใน Mainnet แบบปิดนะครับเฟส3แบบปิดช่วงเวลาVR here เราอยู่ตรงนี้นะครับช่วงเวลาดังกล่าวเริ่มในเดือนธันวาคม 2021 ช่วงเวลาเครือข่ายแบบปิดหมายถึงเครือข่ายหลักเปิดใช้งานอยู่แต่มีไฟร์วอลที่ป้องกันการเชื่อมต่อภายนอกที่ไม่ต้องการผู้บุกเบิกจะสามารถใช้เวลาในการ KYC และย้ายพายของตนไปยังบล็อกเชนเครือข่ายหลักแบบเปิดในขณะที่ชุมชนสร้างแอปและ Utility บนเครือข่ายหลักแบบปิดสำหรับเครือข่ายนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผู้ที่ผ่าน
KYC นะครับการยืนยันตัวตนแล้วจะเห็นว่าเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญกันได้แล้วนะครับก็คือแลกเปลี่ยนกับแบบ peer to peer นะก็คือการซื้อสินค้าการซื้อของการแลกเปลี่ยนบริการนะครับกับเหรียญพายได้แล้วนี่คืออยู่ในช่วงของเครือข่ายแบบปิดนะครับดังนั้นแต่ว่าในส่วนของเรื่องของการพัฒนา utility นะครับก็ยังอยู่ในรูปแบบของการปิดอยู่แต่การโอนย้ายเหรียญระหว่างคนที่ผ่าน KYC แล้วเนี่ยก็คือสามารถทำได้แล้วในช่วงนี้นะครับต่อมาเรามาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับmainnet แบบเปิดนะครับเฟส 3อันนี้ยังไม่ติ๊กถูกนะจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยติ๊กถูกไว้หมดแล้วนะครับนี่นะครับติ๊กถูกไว้หมดแล้วก็คือผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเหลือเฟสสุดท้ายนะครับเฟสสุดท้ายเฟส 3แบบเปิดนะครับmainnet แบบเปิดช่วงเวลาเครือข่ายเปิดนะครับจะเริ่มขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของระบบนิเวศเครือข่ายแบบปิดและความคืบหน้าของ KYC ของเครือข่ายเปิดหมายถึง Firewall ในช่วงเวลาเครือข่ายแบบปิดจะถูกลบออกทำให้สามารถเชื่อมต่อภายนอกได้เช่นกับเครือข่ายอื่นกระเป๋าสตางค์และใครก็ตามที่ต้องการเชื่อมต่อกับภาย Mainnet อันนี้ก็คือเปิดกว้างเลยนะครับแล้วเรามาติดตามกันนะครับว่าจะมีเครือข่ายใดเข้ามาร่วมกับ Pi Network แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับ Pi Network บ้างนะครับนี่ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ข้างล่างก็มีการอธิบายความคืบหน้าของแผนงานนะครับอีกหลายด้านเลยนะครับอันนี้เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะอันนี้ก็มีรายละเอียดเยอะเลยครับอธิบายแอปขุดเราก็สามารถคลิกเข้าไปที่ดูเหตุการณ์สำคัญเขาก็อธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอปขุดแล้วก็ไปที่ Pi Chat นะครับ Pi Chat กดเข้าไปที่ดูเหตุการณ์สำคัญก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับ Pi Chat มีเยอะเลยนะครับการพัฒนาแล้วก็มีข้อมูลที่Pioneer ผู้บุกเบิก Pi สามารถเข้าไปอ่านทำความเข้าใจแล้วก็ติดตามนะครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้นะครับถ้าหากว่าทุกท่านอยากให้ผมทำคลิปมาอธิบายแต่ละหัวข้อนะครับก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะให้ผมทำคลิปอธิบายนะครับผมก็จะมาอ่านให้ทุกท่านนะครับได้ฟังทุกหัวข้อเหล่านี้เลยนะครับก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับก็ผมขอ20คอมเมนต์นะครับ20คอมเมนต์ถ้าได้20คอมเมนต์เดี๋ยวผมก็จะดำเนินการอัดคลิปแต่ละด้านตรงนี้นะครับให้นะครับวันนี้เราย้อนกลับมาที่เงื่อนไข3เงื่อนไขของคลิปนี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่เงื่อนไขที่1นะครับอันนี้เนี่ยเราเข้ามาสู่การแผนเราเข้ามาสู่หน้าแผนนะครับในการพัฒนาของ Pi Network นะครับเมื่อกี้ หลังจากที่เราเข้าไปนะครับอยู่ในดูในแผนงานของ V2 เมื่อกี้นะครับเราก็กลับมาดูที่เงื่อนไขที่1กันต่อนะครับแผนงาน V2 นะครับยังเผยแพร่ในวันนี้ด้วยนะครับยกเว้นงานด้านธุรกิจและกฎหมายแผนงาน V2 ยังไม่รวมความคืบหน้าทางเทคนิคและผลิตภัณฑ์บางส่วนเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัยหรือเกี่ยวข้องกับโครงการลับที่ตั้งใจจะเผยแพร่ในภายหลังมีโครงการลับๆอยู่ด้วยนะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับแผนงาน V2 ที่เผยแพร่ในวันนี้จะได้รับการเสริมและปรับปรุงเพิ่มเติมในภายหลังและสถานะของความคืบหน้ากล่าวคืออยู่ระหว่างดำเนินการกำลังดำเนินการหรืออยู่ระหว่างดำเนินการในอนาคตจะได้รับการอัปเดตอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีงานเพื่อบรรลุเงื่อนไขนี้จะทำโดยทีมหลักเป็นหลักทีมหลักก็คือเป็นคอทีมนะครับจากพายคอทีมนะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่1เนี่ยเป็นหน้าที่ของพายคอทีมนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเป็นงานเพื่อบรรลุเงื่อนไขนี้นะครับจะทำโดยทีมหลักเป็นหลักณตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางที่บรรลุเงื่อนไขที่1แสดงว่าเงื่อนไขที่1เนี่ยเราบรรลุแล้วนะครับผ่านแล้วต่อไปมาดูเงื่อนไขที่2ครับ
เงื่อนไขที่ 2 บรรลุเป้าหมายต่อไปนี้นะครับใน KYC เครือข่ายการโยกย้ายและการสร้าง Utility อันนี้แหละครับอันนี้คือเป็นหน้าที่ของเรานะครับหน้าที่ของ Pioneer ผู้บุกเบิกเงื่อนไขนี้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของ Enclosed Network จากบท Roadmap ที่อัปเดต Pi White Paper นะครับที่เผยแพร่ในเดือนธันวาคม 2021 นะครับเช่นเดียวกันนะครับไว้เปเปอร์นะช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับอธิบายเกี่ยวกับไว้เปเปอร์แบบยาวเหยียดเลยนะครับไว้เปเปอร์เนี่ยยาวมากนะเดี๋ยวผมค่อยอัดคลิปอธิบายให้นะครับช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยนะครับอย่างเช่นการเข้าถึงกลุ่มผู้บุกเบิกที่ยืนยันตัวตนด้วย KYC นะครับจำนวนมากบนบล็อกเชนเมนเน็ตและการมีประโยชน์ต่างๆของสกุลเงินดิจิตอลพายในระบบนิเวศพายวัตถุประสงค์เหล่านี้มีความสำคัญสูงสุดต่อความสำเร็จของ Open Network และระบบนิเวศตามวิสัยทัศน์ของพายในการสร้างระบบนิเวศแบบ Peer to Peer และประสบการณ์ออนไลน์ที่ครอบคลุมที่สุดในโลกซึ่งขับเคลื่อนโดยพายเหตุการณ์สำคัญที่กำหนดเป้าหมายด้านล่างช่วยระบุว่าเป้าหมายของ Enclosed Network เหล่านี้มีความหมายอย่างไรในแง่ที่เป็นรูปธรรมตามคำขอของชุมชนของเราในขณะที่พิจารณาความเป็นไปได้ของชุมชนในการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ภายในปี 2024 นะครับเงื่อนไขที่2เนี่ยก็คือจะพิจารณานะครับความเป็นไปได้ของชุมชนที่จะบรรลุเป้าหมายของเงื่อนไขที่2เนี่ยภายในปีนี้นะครับภายในปีนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่เราจะต้องช่วยกันนะครับคนที่ไม่ผ่าน KYC ก็ช่วยกันให้ดำเนินการให้ผ่าน KYC มีการโยกย้ายเหรียญนะครับไปสู่เครือข่ายหลักเข้าสู่กระเป๋าแล้วก็การสร้าง Utility นะครับของทีมพัฒนา Utility ที่แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้ก็แนะนำออกมาแล้ว5แอปนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆแอปที่รออยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่2ก็รอพิจารณาภายในปีนี้นะครับเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงเพื่อตอบสนองเงื่อนไขเครือข่ายเปิดมีดังนี้นะครับ1 KYC และการย้ายถิ่นฐานก็คือการโอนย้ายเหรียญนะครับผู้บุกเบิก15ล้านคนผ่าน KYC รวมถึง KYC อย่างเต็มรูปแบบและเบื้องต้นแล้วนะครับเป้าหมายก็คือต้องมีผู้ผ่าน KYC 15ล้านคนนะครับมีผู้บุกเบิกจำนวน10ล้านคนได้อพยพไปยังเครือข่ายหลักแล้วก็คือโอนเหรียญเข้าไปยังกระเป๋านะครับพายแล้วนะครับเหรียญที่ขุดได้นะเหรียญที่ขุดได้เองนะครับไปยังกระเป๋าพายนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนได้นะครับ10ล้านคนนะครับนี่ก็คืออันที่1นะครับคุณประโยชน์แอปพายจริง100แอปนะครับที่วงเล็บ1อยู่ในเมนเน็ตหรือพร้อมสำหรับเมนเน็ตแอปพายจริง100แอปนะครับ1อยู่ในเมนเน็ตหรือพร้อมสำหรับเมนเน็ต2ปฏิบัติตามนโยบายแพลตฟอร์มพายนะครับ3แก้ไขความต้องการที่แท้จริงและนำ Utility มาสู่ระบบนิเวศของพาย4เป็นแอปพลิเคชันที่แยกจากกันกล่าวคือไม่ใช่เพียงโคลนของแอปสาธิตหรือแอปพายอื่นๆที่ไม่ได้ดัดแปลงนี่คือในมุมของผู้พัฒนา Utility นะครับในนี้บอกว่าแอปพายจริงต้องมี100แอปนะครับที่เป็น Utility อยู่ในแอปพายนะครับตอนนี้ก็แนะนำออกมาวันก่อน5แอปนะครับที่ประกาศมาที่หน้าหลักหน้าแอปขุดหลักของ Pi Network นะครับสำหรับการอ้างอิงข้อมูลปัจจุบันเกี่ยวกับตัวแปรดังกล่าวข้างต้นคือผู้บุกเบิกจำนวน8ล้านคนซึ่งรวมผู้บุกเบิกที่ผ่านการ KYC อย่างเต็มรูปแบบและเบื้องต้นผู้ย้ายข้อมูลจำนวน 3.9 ล้านคนและแอปพายจริงประมาณ40แอปที่เราพิจารณาเบื้องต้นว่าตรงตามมาตรฐานข้างต้นแม้ว่าจะมีแอปพายอีกมากมายนะครับบนเทสเน็ตหรือบรรลุมาตรฐานย่อยข้างต้นซึ่งสามารถปรับปรุงให้ผ่านคุณสมบัติได้ในช่วงปีนี้
นะครับเงื่อนไขนี้จะถูกขับเคลื่อนโดยความพยายามแบบกระจายอำนาจของชุมชนโดยมีการสนับสนุนจากคอทีมเป็นหลักในขณะที่คอทีมจะยังคงให้การสนับสนุนทางเทคนิคและผลิตภัณฑ์ต่อไปเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย KYC และการย้ายถิ่นฐานชุมชนจะต้องระดมกำลังตัวเองผ่านความพยายามแบบกระจายอำนาจเพื่อให้ผู้บุกเบิกเข้าร่วมมีส่วนร่วมอีกครั้งสมัครตรวจสอบและผ่านกระบวนการ KYC และกรอกรายการตรวจสอบเมนเน็ตเพื่อย้ายถิ่นฐานก็คือการตรวจสอบจำนวนข้อนะครับที่เป็นสีเขียวๆนะครับเพื่อให้มีการโอนย้ายเหรียญที่เราขุดไปยังกระเป๋าแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ช่วยกันให้ผู้ที่ขุดมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลิกขุดไปแล้วนะครับให้เขาได้พยายามกลับมานะครับกลับมาแล้วก็ทำการ KYC ให้ถึงเป้าหมายก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ผู้ที่ยังไม่ผ่าน KYC นะครับได้มีความกระตุ้นตัวเองนะครับก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเป้าหมายของ Utility ขึ้นอยู่กับนักพัฒนาชุมชนในการสร้างและเปิดตัวแอป Pi ตามนโยบาย Pi พร้อมด้วยการสนับสนุนทางเทคนิคผลิตภัณฑ์การออกแบบโปรแกรมและการให้คำปรึกษาจากคอทีมนะครับอันนี้ก็สรุปในส่วนที่เงื่อนไขที่2นะครับก็เป็นหน้าที่ของ1ก็คือ Pioneer นะครับ Pioneer ก็คือพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันในการประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้บุกเบิกเนี่ยได้ทำ KYC ผ่านนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบเงื่อนไขของการโอนย้ายเหรียญนะครับให้ครบทุกข้อแล้วก็ทำการโอนย้ายเหรียญตามเป้าหมายที่ได้อ่านไปก่อนหน้านี้นะครับมาดูเงื่อนไขที่3กันครับเงื่อนไขที่3การไม่มีสภาพแวดล้อมภายนอกที่ไม่เอื้ออำนวยซึ่งจะขัดขวางความสำเร็จของเครือข่ายเปิดอันนี้เป็นภายนอกนะไม่เกี่ยวกับคอทีมไม่เกี่ยวกับผู้บุกเบิกนะครับแต่เป็นอะไรมือที่3เหรอลองดูนะโดยสรุปเหตุการณ์ต่างๆของโลกส่งผลต่อสกุลเงินและพายก็ไม่ต่างกันแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกได้แต่เราสามารถควบคุมการเปิดตัวของเราได้นะครับเป้าหมายก็คือเป็นสกุลเงินของโลกนะครับพายเนี่ยเป้าหมายใหญ่นะและจะไม่ทำให้การทำงานหนักเป็นความทุ่มเทของชุมชนต้องตกอยู่ในอันตรายด้วยการเคลื่อนไหวอย่างไม่รอบคอบไปสู่ Open Network การกำหนดเวลาของ Open Network จะต้องรวมปัจจัยระดับโลกเหล่านี้ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของทีมหลักหรือชุมชนผู้บุกเบิกปัจจัยเหล่านี้ได้แก่วิกฤตเศรษฐกิจมหาภาคการพัฒนากฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับที่ไม่เอื้ออำนวยความไม่แน่นอนของอุตสาหกรรมโรคระบาดสงครามและปัจจัยภายนอกอื่นๆเหล่านี้คือปัจจัยภายนอกนะครับที่อาจมีผลกับเหรียญหรือกับการเปิดตัว Open Network นะครับที่ไม่สามารถคาดเดาได้ควบคุมไม่ได้และหรือคาดการไม่ได้นะครับที่ไม่เอื้อต่อการเปิดตัว Open Network อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่3นะครับต้องไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาขัดขวางนะครับการเปิดตัวเงื่อนไขทั้ง3ประการนี้จะช่วยกำหนดระยะเวลาของ Open Network เราหวังว่าเครือข่ายจะบรรลุเป้าหมายได้ในปี 2024 ก็คือปีนี้ด้วยความพยายามแบบกระจายอำนาจของเราและไม่มีปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ที่ไม่เอื้ออำนวยหากไม่เป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าว Open Network อาจล่าช้าออกไปไม่ใช่ว่าไม่เปิดนะครับแต่ล่าช้าออกไปเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านประสบความสำเร็จมากขึ้นสำหรับผู้บุกเบิกทุกคนโดยรวมแล้วการตัดสินใจเกี่ยวกับการเปิดตัว Open Network และระยะเวลาจะดำเนินการเพื่อให้ตอบสนองวิสัยทัศน์ชุมชนและเครือข่ายของพายได้ดีที่สุดเราทราบว่าการประกาศนี้จะได้รับความยินดีและความตื่นเต้นภายในชุมชนพายและเราหวังว่าผู้บุกเบิกแต่ละคนจะรับผิดชอบในการบรรลุเป้าหมายข้างต้นเราก็ต้องพยายามช่วยกันนะครับเราหวังว่านักบุกเบิกทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับวันหยุดสิ้นปีที่สนุกสนาน
และใช้ข้อมูลนี้ในการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงกับพายและชุมชนของเราในการทำงานสู่ Open Network ในปี 2024โอเคนะครับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับนะเมื่อสิ้นปีก็พายเน็ตเวิร์กก็มีเซอร์ไพรส์มาตลอดนะครับนะเพิ่มutility เพิ่มฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับในตอนปีใหม่ในตอนสิ้นปีนะเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าในปี 2024 นี้สามารถที่จะเปิด Open Network ได้หรือไม่นะครับโอเคด้านล่างนี้เป็นคำถามและคำตอบที่สำคัญบางส่วนสำหรับการประกาศนี้นะครับคำถามนะครับที่พบเกี่ยวกับประกาศนี้มีการรับประกันหรือไม่ว่า Open Network จะเกิดขึ้นในปี 2024นะครับไม่มีการรับประกันคำตอบนะครับไม่มีการรับประกันดังกล่าวอย่างไรก็ตามการประกาศนี้แบ่งปันแผนงานที่แท้จริงและกระบวนการที่คอทีมมีสำหรับการเคลื่อนไหว Open Network นอกจากนี้ยังมีแสงสว่างแก่เงื่อนไขและจุดสำคัญที่เฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นสำหรับเราในการบรรลุ Open Network และใครและอะไรคือแรงผลักดันหลักเบื้องหลังเงื่อนไขและจุดสำคัญเหล่านี้การกระจายความรับผิดชอบอย่างชัดเจนเป็นแนวทางในการดำเนินการที่มีประสิทธิผลดังที่อธิบายไว้ข้างต้นขึ้นอยู่กับความพยายามร่วมกันของคอทีมนักพัฒนาชุมชนและผู้บุกเบิกนะครับในการผลักดันให้เราผ่านไปได้แม้ว่าคอทีมและผู้บุกเบิกจะบรรลุเงื่อนไข2ข้อปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้และคาดเดาไม่ได้เช่นเงื่อนไขที่3ยังคงบังคับให้เครือข่ายอยู่ในช่วงของ Enclosed Network และสร้างต่อไปนะครับโดยปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงระดับโลกใหม่นี่คือคำถามที่1นะครับคำถามที่2ชุมชน Pioneer สามารถมีส่วนสนับสนุนต่อความก้าวหน้าของเราสู่ Open Network ได้อย่างไรการดำเนินการ Open Network ในปี 2024 ขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายที่ระบุไว้ในเงื่อนไขที่2การสนับสนุนของ Pioneer มีความสำคัญต่อทั้งเป้าหมายการย้าย KYC Mainnet และ Utility สำหรับ KYC คุณสามารถ 1. กรอกใบสมัคร KYC และรายการตรวจสอบ Mainnet ให้เสร็จนะครับ 2. ตรวจสอบใบสมัคร KYC ที่มีอยู่หลังจากผ่าน KYC แล้วและ 3. เชิญ Security Cycle นะครับ Referral Team คนที่เราแนะนำมาหรือคนที่อยู่ในโลกความปลอดภัยนะครับตลอดจนเพื่อนร่วมงานเพื่อนและครอบครัวหรือใครก็ได้นะครับให้กรอกใบสมัคร KYC และกรอกรายการตรวจสอบ Mainnet ให้เสร็จสำหรับ Utility นะครับหากคุณเป็นนักพัฒนาแอปของ Pi นะครับคุณสามารถสร้าง Pi แอปสำหรับชุมชนเพื่อบุกเบิกหลาย10ล้านคนจากกรณีการใช้งานที่เป็นไปได้หลากหลายโดยไม่ต้องมีประสบการณ์ด้านบล็อกเชนมาก่อนหากคุณไม่ใช่นักพัฒนา 2. คุณสามารถเชิญนักพัฒนาจากเครือข่ายส่วนตัวและมืออาชีพของคุณเพื่อสร้าง Pi แอปภายใต้โปรแกรม Developer Ambassador ของเราและรับรางวัล1,000 พายนะครับ 1,000 พาย Utility ไม่ได้ถูกสร้างเท่านั้นแต่ยังถูกใช้ด้วยนะครับดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักพัฒนาหรือไม่ 3. คุณสามารถสนับสนุนเป้าหมายของ Utility เครือข่ายได้นะครับโดยใช้ Pi App บน Pi Browser นะครับเวลาเราจะเข้าอะไรเนี่ยเราก็เข้าผ่านทาง Pi Browser นะครับ Pi Browser ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้เฉพาะเว็บที่เป็นของ Pi นะเราสามารถพิมพ์ URL เข้าได้ทุกเว็บเลยนะครับเหมือนกับเข้าGoogle เข้า YouTube เข้าอะไรเข้าได้หมดเลยนะครับเพราะเป็น Pi เป็นเบราว์เซอร์นะครับแชร์เนื้อหา Pi App ไปทั่วโลกผ่าน Pinet และแม้กระทั่งนะครับใช้ Pi ของคุณในธุรกิจท้องถิ่นของคุณนะครับในส่วนของคำถามข้อที่2นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ Pioneer นะครับสามารถที่จะช่วย Pi Network ให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างไรเขาก็แนะนำไปตามนี้นะครับ
มาดูคำถามถัดมาครับเหตุใดเป้าหมาย KYC และการย้ายถิ่นฐานจึงบรรลุได้โดยและขึ้นอยู่กับชุมชนนะครับเป็นหลักข้อเท็จจริงสำคัญที่ควบคุมคือผู้บุกเบิกเกือบทั้งหมดนะครับมีสิทธิ์สมัคร KYC และใบสมัครส่วนใหญ่สามารถผ่าน KYC ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นดังนั้นนะครับด้วยชุมชนที่เติบโตขึ้นซึ่งมีสมาชิกมากกว่า47ล้านคนเป้าหมาย15ล้าน KYC ที่ผ่านการที่ผ่าน KYC นะครับตอนนี้เนี่ยมี47ล้านคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในพายนะแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยก็คือแค่15ล้านคนนะครับที่ผ่าน KYC แล้วก็10ล้านคนที่โอนย้ายเหรียญนะครับย้ายถิ่นฐานโอนย้ายเหรียญจึงน่าจะบรรลุได้แม้ว่างานสนับสนุนของทีมหลักสำหรับเงื่อนไขที่2จะยังคงมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขใบสมัครที่ไม่แน่นอนซึ่งติดอยู่ในกระบวนการ KYC เราต้องตระหนักถึงข้อเท็จจริงในระดับเครือข่ายว่ากรณีที่ไม่แน่นอนจำนวนมากจะไม่ใช่แรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในการบรรลุเป้าหมายจำนวน KYC และการย้ายถิ่นฐานเหตุการณ์สำคัญในการย้ายถิ่นฐาน KYC และ Mainnet ในเงื่อนไขที่2นี้จะพึ่งพาชุมชนเป็นหลักในการระดมกำลังผ่านความพยายามแบบกระจายอำนาจเพื่อให้ผู้บุกเบิกเข้าร่วมสมัครตรวจสอบและผ่านกระบวนการ KYC และกรอกรายการตรวจสอบ Mainnet เพื่อย้ายถิ่นฐานนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามต่อมานะครับคำถามถัดมาจุดประสงค์ของ KYC คืออะไรและทำไมบางบัญชีถึงมีการล่าช้าอันนี้อาจจะตรงกับคำถามของแต่ละคนนะครับของบางคนนะตามที่ได้แจ้งไว้ในไวท์เปเปอร์ประจำเดือนธันวาคม 2021 นะครับก็คือฉบับที่2นะฉบับใหม่และประกาศ KYC มากมายเช่น1 2 3อันนี้ก็ต้องคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวก็คอมเมนต์กันมานะเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปขยายความทุกส่วนเลยนะครับถึงเยอะมากนะข้อมูลของพายเนี่ยจุดประสงค์ของ KYC คือเพื่อรับรองความสมบูรณ์ของเครือข่ายโดยป้องกันไม่ให้บัญชีปลอมผู้ละเมิดนโยบายและผู้กระทำผิดสามารถผ่านได้ในขณะที่อนุญาตให้ผู้ขุดที่ซื่อสัตย์สามารถผ่านได้ก็คือนะครับการ KYC เนี่ยต้องมีความรอบคอบนะต้องมีความรอบคอบนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยเห็นคลิปเห็นภาพนะครับที่หลายคนนะครับในบางประเทศเนี่ยทำการขุดด้วยบัญชีซ้ำนะครับคนเดียวขุดหลายบัญชีแบบนี้นะครับก็ KYC ก็ต้องมีความรอบคอบนะผู้กระทำผิดสามารถไม่สามารถที่จะผ่านได้ก็คือป้องกันตรงนี้นะครับในขณะที่อนุญาตให้ผู้ขุดที่ซื่อสัตย์สามารถผ่านได้ก็คือคนที่ขุดเองขุดจริงไม่ได้คิดจะโกงไม่ได้คิดจะสร้างหลายบัญชีอะไรประมาณนี้นะครับและเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายเช่นระเบียบต่อต้านการฟอกเงินโดยป้องกันไม่ให้บัญชีที่ถูกคว่ำบาตรผ่านได้ในการพิจารณาบัญชีดังกล่าวนะครับจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมสำหรับใบสมัครส่วนน้อยซึ่งจะเพิ่มเวลาในการประมวลผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ยุติธรรมและแม่นยำมากที่สุดบัญชีดังกล่าวนะครับที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมไม่จำเป็นต้องเป็นบัญชีปลอมผู้ละเมิดนโยบายหรือผู้กระทำผิดแต่การพิจารณาอ่านยากกว่าปกติและต้องใช้เวลาเพิ่มเติมการแก้ไขกรณีพิเศษในการสมัคร KYC เพื่อให้ผู้บุกเบิกที่ซื่อสัตย์นะครับสามารถผ่านและย้ายข้อมูลได้จะเป็นประเด็นสำคัญของคอทีมในปี 2024 นะครับซึ่งจะรวมถึงการให้ข้อมูลและขั้นตอนต่อไปสำหรับการสมัครที่ติดขัดและแจ้งให้ผู้สมัครทราบถึงการปฏิเสธใดๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอบคอบนะครับในเรื่องของ KYC นะเพราะว่ามันมีผลกับความน่าเชื่อถือของเหรียญด้วยนะครับก็อธิบายไปแล้วนะครับแอปพายประเภทใดบ้างที่ไม่นับว่าเป็นแอปจริงสำหรับเป้าหมายในการใช้งานในเงื่อนไขที่2อันนี้ก็คือเป็นทีมพัฒนา Utility นะครับ
แอปที่เป็นเพียงสำเนาหรือตัวอย่างแอปพายอื่นๆที่ไม่มีความแตกต่างที่สำคัญละเมิดนโยบายของพายไม่มีเจตนาที่จะดึงดูดผู้ใช้จริงๆหรือไม่นำประโยชน์มาสู่ระบบนิเวศของพายจะไม่นับรวมในเป้าหมายการใช้งานของแอปพายจริง100แอปเกณฑ์สำหรับสิ่งที่นับเป็นแอปพายจริงจะได้รับการปรับเทียบเพิ่มเติมตลอดทั้งปีนะครับ Open Network คืออะไรOpen Network คืออะไรในวันที่ 28 ธันวาคม 2021 Pi Network ได้เปิดตัวบล็อกเชน Mainnet ในสถานะปิดซึ่งหมายความว่า Mainnet นั้นเปิดใช้งานอยู่แต่มีไฟวอลที่ป้องกันนะครับการเชื่อมต่อภายนอกที่ไม่ต้องการใดๆการเปลี่ยนไปใช้ Open Network หมายความว่าไฟวอลจะถูกลบออกทำให้สามารถเชื่อมต่อภายนอกได้เช่นกับเครือข่ายอื่นกับกระเป๋าสตางค์และใครก็ตามที่ต้องการเชื่อมต่อกับบล็อกเชนของ Pi Mainnet การเรียกใช้ API นะครับจะไม่ถูกไฟวอลและผู้บุกเบิกจะสามารถเรียกใช้ Mainnet Pi Node และบริการ API ของตนเองได้อ่านบท roadmap อันนี้ roadmap นะครับก็สามารถย้อนไปอ่านได้นะเดี๋ยวก็ค่อยทำคลิปให้นะครับที่อัปเดตของ White Paper ประจำเดือนธันวาคม 2021 เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมโอเคนะครับคำถามสุดท้ายเราจะทราบความคืบหน้าในการบรรลุเป้าหมายเครือข่ายเปิดในปี 2024 ได้อย่างไรนี่มันถึงเวลาแล้วนะครับในปี 2024 ทีมงานหลักจะคอยแจ้งความคืบหน้าของเครือข่ายภายใต้เงื่อนไข 1 และ 2 อย่างต่อเนื่องผ่านแผนงานและหรือประกาศต่างๆวิธีนี้จะช่วยให้ผู้บุกเบิกและทีมงานหลักสามารถตรวจสอบความคืบหน้าร่วมกันประเมินว่ายังมีช่องว่างอยู่ตรงไหนและมุ่งเน้นความพยายามของเราตามนั้นเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันในการเปลี่ยนผ่านเครือข่ายเปิดในปี 2024 นะครับนี่คือข้อคำถามข้อสงสัยแล้วก็คำตอบทั้งหมดนะครับที่ Pioneer อาจจะสงสัยแล้วก็ทาง Pi Core Team ก็เข้ามาให้ความกระจ่างนะครับก็จบไปนะครับในส่วนของ3เงื่อนไขที่จะมีผลกับการเปิด Open Network นะครับหรือว่าMainnet แบบเปิดในปี 2024 ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็เราก็ต้องช่วยกันนะครับในเงื่อนไขที่2เงื่อนไขที่1เป็นหน้าที่ของ Core Team ก็ผ่านแล้วตอนนี้อยู่ที่เงื่อนไขที่2นะครับอยู่ที่พวกเราแล้วก็ผู้พัฒนา Utility เงื่อนไขที่3ก็รอดูบริบทสังคมโลกกันต่อไปนะครับก็คลิปแล้วก็ข้างล่างก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับข้อมูลที่เกี่ยวกับพายนะเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับถ้าให้ผมทำคลิปก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าให้คอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนะครับแล้วผมจะพยายามอัปเดตข้อมูลหรือทำการอัดคลิปแล้วก็อ่านแปลข้อความเกี่ยวกับ Pi Network ให้ทุกท่านได้ติดตามได้รับชมแล้วก็ได้เข้าใจถึงรายละเอียดกันนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ Pioneer ทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ